อดรถเลยอ่ะนะสมัยนี้ขับรถไปถึงปั๊บต้องเผื่อเวลาหาที่จอดอีกสักครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้ลงนะฮะแล้วตอนนี้ค่าจอดก็แพงขึ้นแล้วด้วยหลายที่นะฮะมหาจักรแล้วก็มีพาหุรัฐนะครับเจริญกรุงนะครับแล้วก็อีก66แห่งทั่วกรุงเทพตอนนี้เขาประกาศขึ้นแล้วนะกทมประกาศขึ้นค่าจอดชั่วโมงละ10 บาทแล้วนะฮะแล้วก็ชั่วโมงต่อไปก็เป็น20 30 40เสร็จของ1ชั่วโมงคิดเป็นชั่วโมงเขาบอกว่าด้วยเรทเดิมนะครับทำให้เก็บค่าจอดได้เพียงปีละ15 ล้านบาทไม่สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและก็พื้นที่ในปัจจุบันก็ต้องแบบว่าเก็บเงินเข้าคลังมากขึ้นด้วยแล้วก็แก้ปัญหาการจราจรรถติดด้วยไงเราทำอย่างนี้กับเงินเดือนเราไม่ได้ไม่สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจเงินเดือนเรายังเท่าเดิมแต่ค่าที่จอดแพงขึ้นขอขึ้นเลยขอขึ้นไหมขอขึ้นเลยแววตาแบบเอาดีไหมอะไรเงี้ยดูแววตาดิมีอินเนอร์มากเรื่องนี้คุณแต่ราชกิจจานุเบกษานี่กว่าจะขึ้นนานแล้วนะ15 ปีได้แล้วนะใช่คุณครบหรือยังถึง15 ปีคุณจะขึ้นเงินเดือนอายุสมองยังไปได้เลยอ่ะอายุงานก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีใครว่าไม่ต้องยิงตัวเองขนาดนั้นเล่นตัวเองเจ็บน้อยแต่เขาบอกว่าวันนี้เริ่มวันแรกดีเดย์66 สายทั่วกรุงไม่ใช่สายรถเมล์นะคะสายท้องถนนที่ราคาปรับขึ้นค่าที่จอดอย่างนี้คือเขาบอกว่าแก้ปัญหารถติดด้วยนะเพราะว่าเวลาหาที่จอดกันเนี่ยจอดแปะบางทีเกินเลนเดียวมาซ้อน2 เลน 3 เลนก็มีเอาเป็นว่าต่อไปนี้เราไม่ต้องใช้รถกันไหมคะค่ะก็ไปเสพคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์เขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยบอกก็เป็นระเบียบดีนะครับแต่บางส่วนก็บอกว่าช่วยไปเข้มงวดกับพวกที่เอาของมากักที่หน้าร้านด้วยก็ดีอะไรแบบนี้นะฮะผมไม่ให้อินเลยอินมากเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะคะว่าพอเปลี่ยนแปลงหรือว่าขึ้นแล้วเนี่ยเศรษฐกิจหรือว่าจะเป็นเรื่องของความมีระเบียบวินัยจะดีขึ้นหรือไม่นะคะส่วนวันนี้ค่ะในช่วงอร่อยติดตลาดนะบินไกลมาจากอุดรธานีเลยนะถือว่าเป็นสินค้าโอท็อประดับ5 ดาวเจ้าแรกของไทยพิซซ่าหน้าทุเรียนค่ะพิซซ่าหน้าทุเรียนเลยเหรอใช่ปกติเคยกินแต่หน้าอะไรปกติทุเรียนก็มีกลิ่นอยู่แล้วนะแล้วไปอบอีกนะแล้วก็อยู่ในพิซซ่าโอ้สุดยอดเลยอ่ะไม่รู้จะเป็นยังไงนะนี่พิสดารสุดที่เคยได้ยินเลยนะเนี่ยน่ะของแปลกจริงมันเหมาะกับพี่ค่ะครับต้องลองเหมาะกับผมหน้าแปลกจริงคนไทยชอบทุเรียนอยู่แล้วคนจีนนี่ยิ่งชอบมากถ้าได้ลองเจ้านี้ PJ Pizza ไม่รู้ว่าความคิดความรู้สึกเนี่ยจะดีขึ้นมามากขนาดไหนคนจีนหลั่งไหลไปอุดรแน่นอนใช่ไหมอุดรใช่ไหมอุดรโอเคส่วนวันนี้นะคะในช่วงเช้าช้อปปิ้งค่ะพี่เป้งสนใจเครื่องประดับไหมคะสนใจแน่นอนเป็นทาสน้องหมาน้องแมวไหมโอ้ตอนนี้ก็ของตัวเองเป็นแต่ทาสลูกทาสเมียคนนี้ตอบดีแต่วันนี้เอาใจคนที่เป็นคอทาสหมาทาสแมวค่ะวันนี้มีปลอกคอสลักชื่อได้ด้วยและที่สำคัญนะตอนแรกลิชาจะไปขอเขาวิสนใจสวยจังนึกว่าของมนุษย์เปล่าของน้องหมาเขาบอกวิทำเป็นคู่กันได้แบบว่าของเรากับของน้องหมาหรือน้องแมวเก๋ผมก็จะไปหาซื้อใส่เขาบอกกันกัดด้วยไงไม่ใช่เพราะช่วงนี้หมาดุไหมหรอกันหมากัดเราอะไรจะขนาดนั้นนะฮะส่วนช่วงคุยเปิดใจนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้สถิติเด็กจมน้ำเยอะมากนะครับประสบอุบัติเหตุจากการจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยเยอะนะครับฉะนั้นบ้านเราควรจะต้องหันมาให้ความสำคัญนะครับกับการสอนทักษะเด็กเนี่ยอยู่ในน้ำยังไงให้รอดชีวิตหรือว่าสอนว่ายน้ำวันนี้เรามีครูที่ออกเดินทางไปทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อสอนการว่ายน้ำให้กับเด็กออทิสติกนะครับแล้วก็เด็กผู้ด้อยโอกาสด้วยเดี๋ยววันนี้จะมาคุยเปิดใจกับเขากันดีมากดีมากค่ะวันนี้หิวนมอ่ะหิวปุ๊บไปพูดทำเพลงนะฮะครับผมหยิบนมมากินกันดีกว่าเช้านี้สุขภาพดีนี่นะฮะกับนมไทยเดนมาร์กนะครับตราบัวแดงแบบนี้ว้าวให้คุณแฟรี่ก่อนเลยขอบคุณมากค่ะอุ๊ยนี่จะบอกพอดื่มนมนะคิดถึงตอนเราเป็นวัยเด็กครับแล้วไม่รู้ตอนเด็กเป็นไรโดนหมาวิ่งไล่บ่อยมากมีทะเลาะกับหมาทุกวันเลยอ่ะนะเพราะว่าหมาเขาอาจจะสังเกตได้ไงว่าเรากลัวเขาหรือว่าเราอาจจะไปวิ่งหนีเขาอย่างที่เห็นในคลิปนี้ครับกะจะไปวิ่งออกกำลังกายตั้งใจจะไปวิ่งจ็อกกิ้งเขาบอกว่ากลายเป็นได้วิ่งเต็มสปีดเลยครับข้างหลังนี่แหละครับหมาวิ่งไล่กวดอยู่คุณวรวุฒิพี่ครับหน้าตานี่แบบว่าไม่ชิลแล้วครับตอนแรกกะจะวิ่งออกกำลังกายสบายๆครับโอ้โหซัดเต็มที่เลยแล้วตามไม่หยุดด้วยนะโอ้โหได้เห็นหน้าประเด็นคือยังมีสติถ่ายคลิปแล้วก็บอกเฮ้ยให้ดูหน้าด้วยเฮ้ยโดนหมาวิ่งไล่อยู่มัน
ยไม่มีเสียงเลยไม่รู้ว่าจริงๆ น้องหมาแค่อยากเล่นด้วยหรือเปล่า หรือเขาไล่จริงจัง แคปชั่นเขามีหลายอันมากคือคนแชร์ต่อเยอะเป็นพันแชร์เลยฮะแต่แคปชั่นส่วนตัวประมาณว่ากะจะมาวิ่งจ็อกกิ้งกลายเป็นต้องวิ่งเต็มสปีดแล้วก็สะบัดนิดนึงนะจริงๆไม่ชื่อพีนะ PA เขาทำงานอยู่การไฟฟ้าก็พอมีไฟวิ่งเร็วโดนบ่อยอันนี้บอกเลยโดนบ่อยมากตอนเด็กแล้วไม่รู้จะทำยังไงด้วยนะคือบางทีก็แบบเฮ้ยมันเหมือนจะกลัวอะไรถ้าเรามีไม้มีอะไรแล้วมันไม่มีเจอเหรียญบาทอยู่อันเดียวในกระเป๋าหยิบเหรียญขึ้นมาทำเป็นตีจริงๆวิธีที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกให้ลดความเร็วลงแล้วก็เดินทำเป็นไม่สนใจแต่ใครเรามันจะใจหินพอชั่วโมงนั้นเนาะพอเดินเร็วพอเดินช้าลงก็วิ่งเข้ามาใกล้ขึ้นใช่ป่ะมันจะกัดหรือไม่กัดเนาะแต่เขาบอกให้ทำอย่างนั้นแหละในล่าสุดก็บอกอย่าไปจ้องตาเพราะว่าไปกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าในตัวสุนัขอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุนัขจริงๆแล้วเดิมเขาก็เป็นสัตว์ป่าเป็นสัตว์นักล่านี่แหละอะไรประมาณนี้หรือว่าใช้ของเคยครับใช้เอากระติกน้ำที่เราพกไว้กินเนี่ยฉีดใส่หน้าเขาแล้วเราก็จังหวะนั้นเนี่ยเขาจะชะงักเราก็ปั่นหนีประมาณนั้นนะครับเล่นสงกรานต์กับน้องสุนัขนั่นเอง ครับส่วนคลิปต่อไปต้องบอกว่าเป็นคลิปที่มีงูออกมาคุณผู้ชมคะพี่เป้งอย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะคะครับผมเดี๋ยวทำอะไรครับคลิปที่มีงูออกมากำลังขับรถดีๆเสียงหลงเลยไปดูสิคะดูดิตื้อเอานี่เลยนี่สิคนนี้เลยเสียงคนขับกรี๊ดครับโอ้เอาก็ขับมาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในเมืองนี่เองคือเนี่ยค่ะเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อค่ำวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาค่ะคุมสติไม่อยู่เลยนะคะคุณพัชราพรเนี่ยเจ้าของรถบอกว่าถึงกับต้องจอดรถข้างทางแล้วคนแถวนั้นเขาจะกล้าช่วยกันไหมถึงขั้นต้องจับไปปล่อยแต่เธอพยายามจะคุมสตินะคะมันไม่ไหวจริงๆค่ะพี่เป้งพี่เหลือมฮะสิคะก็เข้าใจว่ายากต่อการคุมสติเพราะกว่าพี่เขาจะจอดขับไปอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วก็ค่อยๆชะลอลงนะฮะตัวใหญ่เนี่ยขับมาด้วยความเร็วปกติแล้วเจอแบบนี้ตกใจนะเจองูแบบนี้ทำไงดีพี่ฤทธิ์ต้องโทร1677ไปเลยให้ร่วมด้วยช่วยกันเขามาจับงูไปแต่ตอนนี้พี่รปภกำลังงงว่าจะทำยังไงดีนะฮะอยู่หน้ารถนี่นะครับเพราะมันเจอกันในเมืองไงแต่สุดท้ายเขาก็ช่วยกันจับงูได้สำเร็จนะคะแล้วก็ขับรถต่อไปได้โดยสวัสดิภาพค่ะเพราะบางคนนี่เจอแบบนี้ถึงขั้นแบบขับรถชนก็มีนะต้องระวังคุมสติตะกี้ก็น้องหมาไปแล้วน้องงูไปแล้วกลับมาที่หมาอีกดีกว่าค่ะทำไมคะแต่อันนี้นี่ถ้าเกิดว่าดูกันแล้วอาจจะต้องถึงขั้นเสียน้ำตาได้เพราะมันเป็นความรักระหว่างแม่กับลูกแม่กับลูกนี่คือแม่หมากับลูกหมานะคะคลิปนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่านี่ไงนี่นะคะก็เขาบอกว่าแม่สุนัขจรจัดที่อาศัยอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยเจิ้งโจวเนี่ยนะคะมณฑลเหอหนานทางจีนตอนกลางเนี่ยได้เดินมาค่ะมาไปไหนอยู่ไหนมองก่อนมองหาก่อนอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเขาเฝ้า ลู ดู ก อะไรเขาอยู่ที่ไหนนี่เดินไปแล้วค่ะเดินไปหาแล้วค่ะแล้วก็นี่ไงเห็นไหมคุณเห็นไหมว่าลูกเขาค่ะมีคนเนี่ยกำลังจะไปเลี้ยงแล้วนะคือเหมือนกับว่าเป็นการจูบแล้วก็ลาเนี่ยเลี้ยงกับลูกของเขาเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะปล่อยให้กับเจ้าของคนใหม่มาดูแลลูกของมันต่อไปค่ะแต่เห็นสายตาสายตาคือแบบคอเคลียร์แต่รู้ว่าต้องจากไงเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นหมาจรจัดเนาะก็ดูแลลูกไม่ได้ก็เลยต้องเนี่ยให้คนที่เขาพร้อมไปดูแลต่อไปก็คือมนุษย์นั่นเองนะคะก็แม่ไม่ได้อยู่ข้างกายเจ้าแล้วก็ต้องดูแลตัวเองลาก่อนนะลูกน้อยของแม่เศร้าอ่ะน่ารักเนาะเอ็นดูแล้วก็จากไปเซนซิทีฟเนาะคือแบบเขาก็รู้นะรู้สภาวะตัวเองไม่น่าเชื่อนะว่าแบบแต่ก็หันหลังกลับมามองแล้วก็เดินจากไปค่ะนั่นแหละเห็นไหมโอ้ยเศร้าทำรายการต่อไม่ได้อ่ะนี่อะไรจะขนาดนั้นกำลังจะเศร้าขำตอนนี้แหละเห็นไหมเสียน้ำตาไหมเสียน้ำตาเสียเบาปาดน้ำตาคลอซับน้ำลายด้วยพักอารมณ์กันสักครู่ไปดื่มทานินหมากก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเปิดใจกันนะครับกับครูพายุครูสอนเด็กว่ายน้ำทั่วประเทศเลยครับเช้าเราเรื่องใจความสุข
ผู้ชมครับช่วงคุยเปิดใจวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่สังคมไทยต้องหันมาให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับเพราะว่าข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับในปี 2560 พบว่ามีเด็กจมน้ำเสียชีวิตมากถึง 708 รายนะครับถือว่าเป็นการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยเลยวันนี้ต้องมาพูดคุยกับครูนะครับที่สอนว่ายน้ำนะครับกับเด็กๆผู้ด้อยโอกาสเด็กออทิสติกไปทั่วประเทศแล้วก็หันมากระตุ้นนะครับให้บ้านเราเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้ครับต้อนรับครูณัฐศักดิ์ท้าวอุดมหรือครูพายุครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหเห็นคุณครูพายุแล้วเนี่ยรู้สึกอยากว่ายน้ำขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะว่าดูร่างกายกำยำแข็งแรงเลย ค่ะ โอ้คุณครูค่ะคุณครูเป็นครูสอนว่ายน้ำตอนนี้สอนอยู่ที่ไหนยังไงบ้างคะ จริงๆ ตอนนี้ผมทำโครงการสอนว่ายน้ำอยู่ทั่วประเทศนะครับผม ว้าว แต่หลักๆเนี่ยเรามีโรงเรียนสอนว่ายน้ำอยู่ที่เชียงใหม่ ค่ะ นะครับผมงานอยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่าตัวผมเองออกมาสู่ภูมิภาคอะครับแล้วก็เดินทางสอนว่ายน้ำทั่วประเทศเลยครับผม ทั่วประเทศไทย ใช่ครับ เห็นครูบอกว่ากีฬาประเภทเดียวที่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นไม่เป็นจะเสียชีวิต ครับ คื ผ อ มว่ายน้ำเนี่ยแหละครับผม กีฬาว่ายน้ จริง ใช่ครับผม เสี่ยง ใช่ค สุ รั ด บ เสี่ยงสุด ำแต่คุณครูก็บอกว่าถ้าเกิดคุณเรียนว่ายน้ำแล้วก็ใช่ว่าคุณจะรอดนะ เนี่ยคือสิ่งที่เราแบบตกใจว่าอ้าวเรียนว่ายน้ำเป็นแต่ยังเอาตัวรอดไม่ได้เพราะอะไรคะครู คือผมมีนักเรียนเยอะมากครับ ครับ ที่ว่ายฟรีได้ 50 เมตร ค่ะ 100 เมตรนะครับแต่พอหยุดกลางสระอะครับ ค่ะ กลับลอยตัวไม่เป็นครับ อ๋อ นะครับหรือแม้กระทั่งลอยตัวเป็นนะครับ เอ๊ะ มันมีคำถามหนึ่งครับว่าถ้าเกิดต้องจมกันครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงขึ้นไป จะรอดชีวิตยังไงกลางทะเลหรือว่ากลางแหล่งน้ำอย่างเงี้ยครับนะฮะ ทั้งที่ว่ายเป็นทั้งฟรีสไตล์ท่ากบผี ใช่ เสื้อ ค อะ รั ไรอย่างนี้ เพราะมันเหนื่อยครับผมเราไม่สามารถอยู่ได้เป็นชั่วโมงครับโดยที่ไม่มีขอบสระคือมันไม่มีอะไรให้เกาะอะครับ ดังนั้นหลักสูตรการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ก็คือการลอยตัว ลอยตัว นี่ นี่ แห แห ละ ละ จะบอกให้นะคะว่าจริงๆ การที่จะเอาชีวิตรอดก็คือการว่ายน้ำให้เป็นและลอยตัวให้เป็น ถ้าเป็นเด็กในกรุงเทพหรือว่าบ้านที่มีเงินหน่อยส่งลูกไปเรียนเนี่ยก็อาจจะช่วยเพิ่มทักษะนั้นได้ ครับ แต่ถ้าเป็นเด็กๆที่อยู่ตามชนบท เด็กที่อยู่แบบด้อยโอกาสว่าง่ายๆแบบนี้คุณครูพายุเองก็มีส่วนไปช่วยด้วยยังไงบ้างคะ จริงๆ อย่างนี้ครับ ตอนนี้ผมมีคืออันแรกเลยเราจะเซอร์เวย์สระว่าย ครับ น้ำในพื้นที่ก่อนว่ามีหรือเปล่านะครับ แล้วก็อาจจะไปติดต่อขอใช้สถานที่ แต่มันมีคำถามหนึ่งครับว่าถ้าไม่มีสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ห่างไกลความเจริญ ค่ะ นะครับอย่างที่หนึ่งนะครับเคยมีเหตุการณ์จมน้ำเสียชีวิตในพื้นที่ก็คืออ่างขาง ทุกคนรู้จักอ่างขางใช่ไหมครับ อ่างขางเนี่ยเลยจากอ่างขางไปอีก10 โลมันมีบ้านขอบดง อ๋อขอบดง ขอบดงครับ จะเป็น อย่างเงี้ยครับ ค่ะ พื้นที่นั้นนะมีอ่างเกษตรอยู่ ค่ะ นะครับ ค่ะ ก็มีเด็กจมน้ำตาย 3 คน 5 คนในรอบ 5 ปี ชาวเขาเยอะ ใช่ ค่ะ ไม่ต้องพูดถึงสระว่ายน้ำนะครับ ค่ะ ไม่มีทางมีอยู่แล้วถูกไหมครับคำถามคือเราจะทำโครงการได้ยังไงนะครับก็เลยมีโครงการหนึ่งขึ้นมาครับผมเขียนครั้งแรกตอนปี 55 ครับชื่อโครงการสระว่ายน้ำเดินได้เพื่อเด็กด้อยโอกาสครับ สระว่ายน้ำเดินได้ คือครูนี่แหละ เป็น แบ ยังไง กแล้วเดินไป กำลังคิดว่าเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ครับไม่ครับ เดี๋ยว คนอะไรจะแบกสระ โอ้ย ครับ ไปถึงนู่นเลย มันเป็นสระว่ายน้ำถอดประกอบได้ครับ ครับ นะครับเขาเรียกว่า inflatable pool ค่ะ คือสระที่มันถอดประกอบได้ ใช้เวลา 4 ชั่วโมงเองครับประกอบ แล้วก็เติมน้ำครับ แล้วก็ออกไปสอนตามที่ต่างๆ ได้เลย ตามที่เราอยากจะไป ดังนั้นพื้นที่กันดารก็เรียนได้ครับผม ค่ะ ครับ โอ้ นะค แต่ รับ ว่ามันก็ต้องมีต้นทุนไหมคะครู ใช่ครับผมมีต้นทุนครับ จริง ๆ โครงการนี้เราทำมาทั้งหมด 4 ที่แล้วนะครับ ทีนี้ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ยั่งยืนตรงที่ว่าเราสอนเสร็จแล้วเราถอดกลับ ตอนนี้เรากำลังจะมีแผนว่าเราสอนเสร็จแล้วเราจะมอบให้สถานที่แบบถาวร แล้วเสร็จปุ๊บเราก็สร้างครูในชุมชน ซึ่งมีการ follow up กันต่อไป ซึ่งตอนนี้เราเป็นช่วงที่เราหาทุนครับ ครับ เพื่อที่จะได้เตรียมหาในพื้นที่ที่กันดาร ค่ะ เพราะว่าบางอำเภอครับทั้งอำเภอไม่มีสระว่ายน้ำดังนั้นไม่ต้องพูดถึงการเรียนว่ายน้ำเพราะไม่มีที่เรียนครับ ครับผม นี่คือจุดสำคัญ ครับ ที่ครูพายุจริง ๆ แล้วคลุกคลีอยู่กับวงการว่ายน้ำมาอยู่ยาวนาน ครับผม แล้วก็เห็นว่าเรื่องของการเอาตัวรอดได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ครับผม ถึงแม้ว่าครูเนี่ยนะคะจะได้คลุกคลีกับเรื่องนี้มายาวนาน ครับ แต่ว่าจุดหลักเลยที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหา ก็คือไม่มีสระว่ายน้ำ ใช่ครับผม ทีนี้ก็คือเกิดสระว่ายน้ำเคลื่อนที่ได้เนี่ย ครั จ บ ริง ๆ แล้วมันยากไหมคะกว่าจะเกิดโครงการนี้ จริง ๆ โครงการนี้ยากมากครับเพราะว่าตัวผมเองก็ต้องเรียนตามตรงว่าเป็นแค่ครูสอนว่ายน้ำธรรมดาเลยนะครับไม่ได้มีเงินทุนอะไรเลยอย่างเงี้ยครับก็ผมประกาศรับบริจาคนะครับจนท้ายที่สุดมีดาราชาวต่างชาตินะครับมอบเงินบริจาคเป็นชาวสวีเดนนะครับเราเลยมีเงินทุนก้อนแรกชื่อมิสเตอร์เชลเบิร์สควิกนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านในที่นี้นะครับ ครับ ท่านก็มอบสระว่ายน้ำแล้วให้เงินทุนกับผมนะครับรู้จักกันเพียงไม่กี่วันนะครับแล้วก็เลยเกิดโครงการขึ้นครั้งแรกตอนปี2558ครับผม ครับ ครับครับผม 3 ปีที่แล้ว ใช่ครับ นี่เลยนะขนาดเบลเริ่ม ใช่ครับเราย้ายมาทั้งหมด4 ที่แล้วครับ โอ้
รอบนี้รอบที่ 5 เราจะยกให้ถาวรเราจะทำให้ได้ครับผม ค่ะ ครับ ขนาดของสระเท่าไหร่คะ 5 คูณ 10 เมตรครับ 5 คูณ 10 เมตร 10 พอสำหรับการที่จะเรียนเหรอ พอ คะ สำหรับการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดได้ครับ ในกลุ่ม 20 คนลงในสระได้สบายครับผม เวลาย้ายไปทีแต่ละที่ต้องมีคอร์สเรียนนานไหมคะ เรียนจริงเราเรียนกัน 10 วันครับทีนี้ 10 วันตอนนี้เราแพลนไว้ว่าเราจะสร้างครูไว้ด้วยแปลว่าวันที่เรากลับมันจะมีคนทำต่อ ค่ะ ครับผมก็เรียนกันถาวรตรงนั้นเลยครับ ค่ะ นะครับ ครับ อันนี้จริงๆแอบเกริ่นไว้หน่อยก็ได้ครับว่าที่แรกที่ต่อไปที่เราจะไปทำกัน ที่เราฝันว่าอยากจะทำคืออำเภอใหม่ของเชียงใหม่ครับคืออำเภอกาลยาณิวัฒนาครับก็คือตอนนี้ทั้งอำเภอไม่มีสระว่ายน้ำ ทางอำเภอ ทั้งอำเภอเลยนะครับผมไม่มีสระว่ายน้ำโรงแรมเองก็ไม่มีสระว่ายน้ำครับผม ค่ะ ก็ดังนั้นเราจะมีโครงการขึ้นที่นี่และคาดว่าเราจะมีโครงการกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนึงแต่เราไม่อยากให้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเราอยากให้มีที่อื่นด้วยครับเผื่อใครสนใจอยากช่วยเหลือเรา ทราบว่าสอนว่ายน้ำมาตั้งแต่อายุ 19 19 เริ่มสอนว่ายน้ำ เริ่มสอน คบ ว่ายน้ำแล้ว ใช่ นะค ครั รับบ สอนว่ายน้ำให้กับเด็ก ครับ ทั่วไป จริงๆ สอนให้เด็กปกติก่อนครับ เออ แล้วก็เริ่มมาทำกลุ่มแรกเลยที่ชอบที่สุดก็คือออทิสติกครับผม สอนคนออทิสติกว่ายน้ำเนี่ยนะครับ ใช่ครับสอนเด็กออทิสติกว่ายน้ำจริงๆ ผมมองเรื่องของการฟื้นฟูด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวผมเองไม่ได้เป็นนักบำบัดเนาะก็จะมองเรื่องของ how to swim คือว่าย ครับ น้ำเพื่อเอาตัวรอดมากกว่าครับ อ๋อ ครับ ทำไมถึงเล็งเห็นในการไปสอนเด็กพิเศษหรือว่าเด็กออทิสติกพวกนี้ว่ายน้ำครับ จริงๆ ตัวผมเองเนี่ยมีปัญหาหนึ่งตั้งแต่เด็กแล้วครับ ครับ คือผมมีอาการคล้ายกับเด็กพิเศษอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ก็คือเด็กสมาธิสั้นหรือ ADHD อะครับ จริงๆ ก็กินยามา ครับ นะครับ แล้วคุณพ่อพาไปว่ายน้ำจนติดเยาวชนทีมชาติไทยกับว่ายน้ำครับแล้วเรารู้สึกว่าเรามีสมาธิ จนเราสามารถนิ่งที่จะเรียนหนังสือได้นะครับ ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น เราเลยตัดสินใจอยากจะแบ่งโอกาสเนี้ยต่อให้กับเด็กพิเศษกลุ่มอื่นๆ ครับ ค่ะ เห็นบอกว่ามีนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำดังๆ เป็นโรคนี้เหมือนกัน ใช่ครับถ้าเรารู้จักกันทั่วโลกเลยคือคุณไมเคิลเฟล โอ้ เฟลเนี่ยเป็น ADHD พันธุ์แท้เลยครับผมนะครับ ระดับแชมป์โลกเนี่ยนะ ใช่ครับ จริง ๆ ไม่ได้เป็นอาการผิดปกติอะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นระบบบูรณาการให้มันผิดแปลกออกไปอะครับผม มันประมาณไหนคะ ยังไง อ ฮะ ธิบาย อาจจะอยู่นิ่งไม่ค่อยได้ มีสมาธิอยู่การเรียนไม่ได้นานอ่านหนังสือ3 บรรทัดแล้ววางแล้วหนังสือไม่เอานะครับบางคนมีอย่างผมเนี่ยออกมาในไทป์ของการพูดเร็วนะครับบางคนอาจจะพูดไม่เสร็จ ผมอาจจะพูดแทรกนะครับบางคนอาจจะมีเรื่องของอิโมชันด้วยบางคนอาจจะโมโหร้ายเข้ามาเกี่ยวด้วยอารมณ์ร้ายอารมณ์ค่อนข้างฉุนเฉียวรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้ามาเกี่ยวด้วยครับผม ค่ะ ว่ายน้ำมันช่วยเราไหม มัน ใน ระ ส่ว บาย ตัวนะ แรงขับครับผมใช่ครับผมมันทำให้เราได้มีที่รีลิสแรงของเราออกไป อ๋อแล้วเวลาสอนเด็กๆเนี้ยเด็กพิเศษเด็กปกติอะไรเงี้ยครับมันมีความอุปสรรคที่แตกต่างยังไงบ้าง จริง ๆ เด็กพิการทุกกลุ่มมีความยากง่ายแตกต่างกัน ครับ ค่ะ เอานิดหน่อยเลยก็คือออทิสติกนะครับ เออ ถ้ามีเรื่องสติปัญญาเข้ามาเกี่ยวเนี่ยนะครับคือบกพร่องทางสติปัญญาจะยากทันทีเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการรับรู้ perception เขาจะไม่ค่อยได้นะครั ครับ บ ดังนั้นอันนี้ยากสุด ค่ะ นะครับถ้าหูหนวกนะครับ ค่ะ บกพร่องทางการได้ยินเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ภาษามือเข้ามาเกี่ยวนะอย่างผมก็ไปเรียนภาษามือมานะครับครับแล้วก็หรือถ้าเกิดเป็นเด็กตาบอดที่เราทำโครงการไปนะครับก็จะมีเรื่องของได้ยินเสียงแต่มองไม่เห็นภาพ ดังนั้นเทคนิคการจับทำคือจับมือทำเลยเป็นเรื่องสำคัญ ค่ะ เหมือนเราจะบอกให้เด็กตาบอดทำปลาดาว เด็กจะบอกอาจจะไม่เข้าใจว่าถ้าปลาดาวมันหน้าตายังไง ค่ะ อาจจะต้องจับมือทำอย่างเงี้ยครับผม ให้เขานึกภาพออก ใช่ถูกต้องครับ แล้วก็ถ้าเป็นร่างกายพิการก็เป็นอีกไทป์หนึ่งครับ พูดรู้เรื่องมองเห็น แต่อวัยวะขาดหายไป อาจจะต้องมีการใช้กล้ามเนื้อทดแทนเข้ามาว่าโอเค ถ้าไม่มีแขนไม่มีขา หรือว่าแขนมันฟิกซ์หมุนไม่ได้ ครับ อาจจะต้องเปลี่ยนท่ากันเชียงแทนหรอหรืออะไร อย่างนี้เป็นต้นครับ ชื่นชมครูพายุอย่างหนึ่งเพราะว่าคนปกติธรรมดาทั่วไป ถ้าเกิดตกน้ำลงไป แล้วไม่มีสติเนี่ยก็อาจจะจมน้ำเสียชีวิตอยู่แล้ว ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเด็กพิเศษ หรือว่า ค่ะ คนที่พิการทางการได้ยิน หรือว่าคนที่รูปร่างผิดแบบไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติเนี่ย ค่ะ เขาก็อยากจะมีชีวิตที่รอดได้เหมือนกัน แล้วครู ผม ก็เลยสอน ครั ทุก บ ๆคนให้สามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้ คราวนี้เราเริ่มอยากรู้แล้วว่าเทคนิคที่บอกว่าคนทั่วไปแม้จะเรียนว่ายน้ำได้ก็ตามแต่อาจจะเอาชีวิตไม่รอด และทุกๆ คนเลย ถ้าเกิดว่าตกน้ำแล้วอยากจะรอด ครับผม การลอยตัวต้องทำยังไงคะ จริงๆ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ครับผม ถ้าไปทะเลไปเรืออมีชูชีพเสมอครับ ครับ นักกีฬาว่ายน้ำอย่างผมก็ใส่ชูชีพครับ ต้องใส่ ดังนั้นเราอย่าไปบอกว่าเฮ้ยไอฉันเป็นแล้วอะ เป็นแล้วไม่เอา ไม่ใส่ ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะครับผม ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมมากดังนั้นตัวผมเองไม่รู้เลยครับว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเป็นยังไงครับนะครับทีนี้แต่ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เลยอะครับ ครับ ที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับดังนั้นท้ายที่สุด
ต้องฝึกเองนะครับผม ฝึกเอง ขอโทษครับผมต้องมีครูฝึกให้ ครูฝึก ห้ามไปฝึกเองนะครับเนาะเพราะว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับนี่ครับนี่ผมเตรียมมาด้วยนิดนึงครับนี่ครับผมหาอุปกรณ์ใกล้ตัวได้คือขวดน้ำ ขวด ขวดน้ำ น้ำขนาดใหญ่หน่อยนะ ประมาณลิตรหนึ่ง หนึ่งเขาเรียกว่า 1.5 ลิตรครับผม 1.5 นะครับไซส์เนะครับมันจะมีอากาศอยู่ข้างใน อืม มันจะบอยอนซี่คือมันลอยตัวของมันได้นะครับร่างกายของเราเนี่ยนะครับพอได้นอนหงายนะครับ ค่ะ อยู่ในท่า horizontal เนี่ยนะครับ อ่า มันจะมีความลอยตัวของมันอยู่แล้วนะครับ โอ้ เอาสั้นๆคร่าวๆเลยครับผม โอเค ถ้าเกิดเจอขวดน้ำแบบนี้นะค ครั รับบ ผม หยิบเข้ามาเลยครับผมนะครับเราเอาตัวรอดได้ครับนิดนึงครับผมอยากให้ทุกคนเปิดขวดนะครับ เปิดขวด ตักน้ำเข้าไปหน่อยหนึ่ง อ่า นะครับ ตักน้ำหน่อยหนึงประมาณไหนคะ ครับเขาเรียกว่า1 องคุลีครับ 1 องคุลี ก็คือ 1 นิ้วของเรา 1 นิ้ว มีเหตุผล ข้อ นะ นิ้วหนึ่ง หนึ่ง ข้ ข้ อ อ นิ้ นิ้ ว วนะครับ เอาแค่นี้ เหตุผลนะครับเพราะว่า ถ้าคนข้อนิ้วสั้นจะมีปัญหา เหตุผลนะครับ เพราะว่าเวลาเรามันหลุดมือเราครับ ค่ะ มันจะได้ไม่พัดไปไกลเวลามันโดน อ๋อ นะครับหรือแม้กระทั่งเวลาเราโยนให้เพื่อนครับ อ่ะ มันก็จะได้ไม่ มี ต้อง น้ำหนั ป ก ลิวไปไกลใช่ มีน้ำหนักนิดนึง นิดหน่อย ค นิ รับ ดหน่อย นะครับเนี่ยแหละครับเราก็เกาะไว้ท่านี้ครับผมเอาเกาะไว้กับตัว ที่ตรง นะค อกกลางอก มือข้างหนึงนะครับจับตรงนี้ไว้ ค่ะ นะ ค ค รั รับ บมืออีกข้างหนึงครับผมจับบนหัวขวดไว้ อ๋อ นะครับแล้วนอนหงายอยู่ท่านี้นะครับย้ำนิดนึงนะครับว่าเป็นแค่เทคนิคเดียวนะครับ ค่ะ ครับ ฝึกภายใต้การดูแลของครูผู้สอนและได้ความรู้เต็มคอร์สดีกว่าอันนี้ผมแค่แจ้งนิดหน่อยนะครับยังไงก็ต้องเรียนกับครู อันนี้ ให้เต็มที่ ทั้งผู้ชายผู้หญิงคือใช้ลักษณะแบบเดียวกัน ได้แบบนี้เลยครับผม อืม นะครับเราก็จะลอยตัวได้แต่มันมีเทคนิคด้วยครับบางคนเขาแพนิคนะครับแปลว่าบางคนมี กลัว กลัวน้ำ ใช่ครับบางคนมีไฮโดรโฟเบียภาวะกลัวน้ำตั้งแต่เกิดเลย ค่ะ ท่านี้อาจจะทำไม่ได้ ลงปุ๊บขาดสติคือจบเลย อ้าว นะค แล้ รับ วทำยังไงอะคะ นี่ครับผมถือว่าต้องใส่ชูชีพก่อนชีวิตจะปลอดภัย อ๋อ นะครับอันนี้เป็นแค่เทคนิคหนึ่งเฉยๆครับ เทคนิคเดียว แต่ถ้า ใช่ เกิดสมมติไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลยทำไง ถ้าไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลยนะครับผมจริงๆท้ายที่สุดต้องควรจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยลอยนะครับผมอันนี้อย่างเก่งผมถ้าผมไม่อยากจะลอยก็ยัดเข้าเสื้อก็ได้ครับ อ๋อ ก็ลอยได้ครับ นี่เขาบอกให้กอดแล้วก็กอดแล้วไม่ยอมปล่อยเลยนะ คือถ้ารู้ ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าลงน้ำ หา ก็ อุป คื ก อ รณ์ บ ช่ อ วยลอยกไว้เลยว่าหาอุปกรณ์ช่วยลอยเตรียมไว้ก่อนเลยดีที่สุด ใช่ครับ อืม แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้บอกว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์เลย ถ้าไม่มี เขามีหลักสูตรด้วยครับผม อ้าว มันจะมี มีหลักสูตร ท่าหนึ่งเขาเรียกว่าท่าแม่ชีลอยน้ำ แม่ชีลอยน้ำ ครับเมื่อก่อนเราเคยเห็นแม่ชีลอยอยู่ตุ๊กป่อง ที่ก็ กับ มี น้ำ เป็นข่าวอะไรเนี่ย ใช่ เออ จริงๆไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์นะครับผม ครับ มันเป็นเรื่องของแรงบาลานซ์ของมนุษย์อยู่แล้ว คือทุกคนลอยได้หมด นี่ก็ลอยได้ทุกคนลอยได้หมดเลยครับผมท่านผู้ชมที่บ้านก็ลอยได้แต่ต้องเรียนก่อนว่า จะลอยยังไงมันมีการหาจุด CG ในร่างกาย ค่ะ การใช้มือการแขนการขาซึ่งผมคงอธิบายสั้นๆ ตรงนี้ไม่ได้ แนะนำให้ไปเปิด YouTube ดูก็ได้ครับ ค่ะ ว่าการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดเป็นยังไง แล้วตอนนี้เขามีหลักสูตรอบรมของสมาคมผู้ช่วยชีวิตทางน้ำอยู่ทั่วประเทศเลย อ๋อ ครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่งรู้เลยว่าการนอนลงไปเลยเนี่ยมันทำให้ลอยได้ ครับผม ไม่ใช่ว่าตั้งตัวอยู่แบบนี้ ใช่ครับ ค่ะ vertical เนี่ยจะจมครับผมคือมนุษย์เราเนี่ยครับมันเราไม่เหมือนกับคนทั่วไป ไม่เหมือนกับ ไม่เหมือน สุนัข สัตว์ใช่ครับเราเนี่ยเป็นสัตว์ที่กระดูกสันหลังตั้งตรง อ่ากั กับพื้นโลกอะครับดังนั้นไม่สามารถว่ายน้ำเป็นเองโดยธรรมชาติได้ต่างจากสุนัขหรือสัตว์ทั่วไปครับดังนั้นต้องเรียนว่ายน้ำเพราะเป็นสปอร์ตเดียวบนโลกที่ไม่เป็นและเสียชีวิตนั่นเอ โอ้ ง กีฬาเดียวในโลกนะคะ ทีนี้มีคนถามเหมือนกันว่า ค่ะ แล้วถ้าเกิดเจอคนกำลังจมน้ำอยู่เนี่ยควรจะกระโดดลงไปช่วยไหมหรือต้องทำยังไง จริง คำถามดี ๆ ผมเชื่อว่า 99%เลยครับที่บอกว่า ค่ะ ฉันต้องลงไปช่วยเขา อืมใช่ มีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับของจริงๆเขาเป็นสากลเลยนะครับ คือเจอคนจมน้ำห้ามลงไปช่วยนะครั อ้า บ ว ผม มีน้ำใจอะมีน้ำใจ เออ อะ ยิ่งดูได้ได้ไง ครับผมจริงๆ ดู ไม่ได้ โหดร้ายนะครับ มันมี ค่ะ 3 อันนะครับที่อยากให้พวกเราพูดพร้อมๆ กันคือตะโกนโยนยื่นครับ ตะโกนโยนยื่น ครับ เฮ้ยช่วยด้วยตะโกนโยน เออ อ่ะแล้วโยนแล้วก็โยน นะครับตะโกนคือตะโกนร้องขอให้คนอื่นช่วยเหลือครั อ๋ บ อ ผมนะครับ เรียกให้คนช่วย ใช่ครับกรณีที่เป็นเด็กอย่างเงี้ยครับผมเด็ก 8 ขวบอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ ก็ต้องไปตะโกนให้ผู้ใหญ่มาช่วย อ๋อหมายถึงคนที่จมน้ำอยู่ ไม่คนที่จมน้ำ คน อยู่ ที่เห็น คนที่ เหตุการณ์ ใช่ อ๋อ ครับ คือต้องตะโกนให้คนอื่นมาช่วยอีกทีนึง ใช่ครับผม อ๋อ เพราะบางทีเล่นด้วยกันเนี่ยอาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ ให้คนที่มีความแข็งแรงกว่าพอสมควร ครับผม เข้าใจแล้ว มา เข้าใจ ช่วย แล้ว ใช่ครับ อันแรกก็คือตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะครับ ค่ะ อันที่สองคือโยนอุปกรณ์ที่มันลอยได้ครับผม ครับ ให้เขาเนี่ยฮะโยนครับผมโยน โยนอ๋ออ่ะ หรือห่วงยาง ใช่ครับ ชูชีพ ใช่ครับผมนะครับ อะไร อันนี้คือโยน ก็ว่าไป อันที่สองนะครับ ครับ อุปกรณ์ช่วยลอยให้เขาช่วยตัวเอง แล้ว นะครับ ยื่นล่ะคะ ยื่นก็คือยื่นไม้นะครับผมหรือว่ายื่นอุปกรณ์ที่มันยาวๆอะครับ เชือก หไม่ อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็ยื่นได้ครับผมถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ไกลแค่แบบเมตร 2 เมตรนะครับก็ยื่นเลยครับผม ค่ะ ยื่นก็มีท่ายื่นด้วยครับผมต้องนอนแฟลตลงกับพื้นครับเขาลากเราจะได้ไม่ตกไปด้วย อ๋อ ต้องเซฟตัวเองเหมือนกัน ใช่ครับหรือถ้าเป็นไม้ยาวอาจจะต้องมีท่าตั้ง ค่ะ ครับคือต้องเรียนกันเลยล่ะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่อยากรู้ เพราะว่าครูพายุสอนคนที่หูหนวกด้วย ครับผม เขาตะโกนไม่ได้แน่นอน ใช่ครับ แล้ว ผม แล้วเขาจะช่วยเหลือตัวเองกันยังไงคะ ครับก็เลยต้องเรียนว่ายน้ำไงครับผม ต้องมาเรียนต้องมาเรียน นี่ก็เลยเป็นที่มาของว่าถ้าคนพูดไม่ได้
ตะโกนไม่ได้หรือเด็กบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยจมน้ำมาจะทำยังไงก็เลยเป็นที่มาของการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กหูหนวกที่เคยทำโครงการอยู่ครับ โอ้ดีจังเลย ครับทราบว่ามีโครงการใหม่ด้วย ใช่ อยาก ค ให้ รับ ฝาก จริง ๆ ตอนนี้นะครับผมมีโครงการใหม่อยู่ทั้งหมด 4 อันนะครับ เยอะมาก อันแรกครับคือตอนเนี้ยผมมีโอกาสทำโครงการสระเดินได้ที่เราจะยกสระไว้ให้เป็นถาวร อันที่บอกตอนแรก อันที่1 ครับ นะครับ ค่ะ อันที่2ครับตอนนี้เนี่ยนะครับทางผมได้ทุนจากเชียงใหม่ International Rotary นะครับ ครับ ช่วยให้เด็ก 300 คนในเทศบาล เรียนว่ายน้ำฟรี โอ้ ครับโรตารี่ก็ต้องขอบคุณโรตารี่เชียงใหม่ ค่ะ นะครับที่ช่วยเหลือโครงการนี้นะครับ เราทำมา 3 ปีแล้วนะครับ เนอะ นะครับ อนุโมทนา แล้วก็โครงการที่ 3 นะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังผมเพิ่งไปเปิดคลาสว่ายน้ำที่กัมพูชามาครับ โอ้โห เรามอบโอกาสให้เด็กต่างชาติด้วยนะครับตอนนี้มีโครงการสอนว่ายน้ำเด็กหูหนวกขึ้นโครงการแรกแล้วครับนะครับร่วมกับองค์กรชื่อว่า Dolphin Swim อะครับผม ค่ะ ที่กัมพูชาแล้วก็เชิญผมไปสอนเด็กหูหนวกที่นั่นนะครับแล้วโครงการที่ 4 เป็นโครงการที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยครับ ค่ะ คือตอนนี้ที่ยะลาเองอะครับโดยกลุ่มลูกเหลียงนะครับลูกเหลียงเป็นกลุ่มสันติภาพชายแดนใต้ ร่วมกับสสสนะครับแล้วก็ร่วมกับเซฟชายนะครับเรากำลังจะทำโครงการสร้างครู 70 คนให้กับ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและในที่สุดเนี่ยเราตั้งเป้าหมายว่า 2,000 คนสำหรับปีหน้าเนี่ยนะครับเด็กภาคใต้จะว่ายน้ำเป็นครับ โอ้ อนุโมทนาบุญจริงๆ ครับผม สุดยอดจริงๆอ่ะ ใช่ แต่ละโครงการนี่บอกเลยว่าเป็นประโยชน์ต่อเด็กไทยทั้งนั้น แล้วก็เด็กต่างประเทศด้วย ครับผม ใช่ ครับ แต่นอกจากปรบมือนะฮะนอกจากชื่นชมแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คงอยากจะรู้แหละว่าจะสนับสนุนครูพายุยังไงได้บ้าง นั่นแหละ ครับ กั จ บโค ริง า ๆก็สามารถบริจาคเงินนะครับ ค่ะ ครับ ได้ที่เลขที่บัญชีไว้เป็นบัญชีของโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กด้อยโอกาสตามที่ขึ้นข้างล่างนะครับ ค่ะ ครับ โครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กด้อยโอกาสนะคะ โดย นัทศักดิ์เท่าอุดมก็คือผมนี่แหละ ก็คือครูพายุนะคะ แล้วก็เงินนี้จะถูกเอาไปใช้ในโครงการสระเดินได้นะค ครั รับ บ เงินก้อนนี้จะถูกเอาไปใช้ในโครงการต่างๆ ที่จะถูกเจียดเอาไปเพื่อช่วยเหลือเด็กๆครับผม ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ คุณผู้ชม ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 471-2-33080-0 นะ ค คะ รับผมหรือว่าติดต่อคุยกับผมได้นะครับ ที่พิมพ์เซิร์ชในช่องเล็กๆของ Facebook พิมพ์คำว่าครูพายุ ค่ะ สอนว่ายน้ำจะเจอผมในนั้น เจอเลย คุยข้อมูลกันได้ในนั้นนะครับ เหลืออีกเยอะไหมเงินทุนเนี่ยค่ะ จริงๆเงินตอนนี้เราได้เงินทุนบริจาคนะครับ ครับ จากชาวต่างชาติท่านหนึ่ง โดยที่ท่านไม่บอกว่าท่านไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะครับ เราได้สระลูกแรกมาเรียบร้อยแล้ว ค่ะ แต่เราอยากจะเอาลูกเนี้ยครับไปเป็นโมเดลนะครับที่อำเภอที่เรากำลังจะไปตั้งไว้เป็นถาวร ครับ และเราก็กำลังจะขยายไปที่อื่นๆครับผมดังนั้นถ้าเกิดมีองค์การหน่วยงานไหนที่อยากจะทำ CSR หรืออะไรก็แล้วแต่เราอยากบริจาคเนี่ยเราอยากจะยกสระเนะครับให้กับสถานที่อื่นๆเป็นถาวรด้วยครับผม โอ้เพราะฉะนั้นก็สามารถมาได้เรื่อยๆเลย ใช่ เพราะถ้า ครับ ยิ่งมามากขนาดไหน เราก็ยิ่งขยายการเรียนการสอนว่ายน้ำเพื่อให้เด็กๆมีโอกาสมีชีวิตรอดมากขึ้น ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย ใช่ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณครูพายุด้วยนะคะ ค่ะ ที่มาแชร์ประสบการณ์และสอนวิธีการเอาตัวรอด เมื่อยามที่ไม่มีสติในน้ำนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับ ขอบคุณ ครั ค่ะ บ ขอบคุณค่ะ โอ้โหมีพลังชีวิตมีพลังใจขนาดนี้มอบ โอ้ขอบคุณ กิฟ มา ต์ ก เซต ค นะ รั ฮะ บ จากไทยเดนมาร์กนะครับให้ไปดูแลตัวเอง ครับ จะได้มี ผม เรี่ยวแรงในการสอนเด็กๆต่อไปนะครับ ครับขอบคุณมากครั ใช่ บ ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค ข รั อ บบ คุณนะครับ คุณพายุหิวไหม หิวครับผม นี่พิซซ่าทุเรียนน่าทานมากเลย ผมหยุดรอต่อได้ วันนี้ไม่รีบ พี่ชวนผมมานะผมมาจริงนี่ผมสายทุเรียนเลยนะครับ ห่วงยาง ใช่ครับ เอางี้ เพิ่มห่วงยางใส่ห่วงใย งั้นสายทุเรียนรออยู่ใหญ่ค่ะ ครับผม เดี๋ยวช่วงหน้าอร่อยติดตลาดมาทานพิซซ่าหน้าทุเรียนกันดีกว่าค่ะ น้ำพลาดค่ะ มีสอนไม่ไปแล้วนะวันนี้นะ ใช่ครับ ตลาดเช้าเราเรื่องใจความสุขสนุกทุกเรื่องราว คุณผู้ชมค่ะอร่อยติดตลาดวันนี้นะคะ ค่ะ เราได้เชิญร้านหนึ่งค่ะ ค่ะ เป็นร้านพิซซ่าที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าระดับ 5 ดาว โอ้ท็อปเลยทีเดียวจากอุดรธานีค่ะ และความพิเศษของเขานะคะ อยู่ตรงหน้า ตรงไหน หน้าค่ะ ไหนคะ แต่ไม่ใช่หน้าแฟรี่ค่ะ อ้าวเหรอคะ เป็นหน้าพิซซ่า เพราะหน้าที่ว่านี่คือหน้าทุเรียนลองคิดดูนะคะ ถ้ามีทุเรียนเนี่ยเป็นชิ้นๆวางอยู่บนพิซซ่า แล้วชีสก็ยืดออกมา แค่พูดก็ทนไม่ไหวแล้ว ไปพบกับเจ้าของร้านเลยดีกว่าค่ะ คุณรณพพเถาโทหรือว่าคุณปืนค่ะ เป็นปืนแบบไหนคะ พี่ปืนอย่านิ่งครับพี่ปืนต้องรับอย่างนี้ครับเมื่อกี้เขาเปิดมาอย่างนี้ฮะ ก็ไม่เข้าใจเพื่อนเราเต้นเราเลยต้องเต้นด้วย เดี๋ยวเพื่อนจะเหงา จะถามอยู่ว่าเหนื่อยไหม ค่ะ ไม่ห้ามด้วยค่ะ
ต้อนรับพี่ปืนเนี่ยค่ะ ครับผม ค่ะพี่ปืนจะพูดอะไรสักหน่อยไหมคะไม่พูดจริงด้วย ปืนอึ้งอยู่ เดี๋ยวให้เวลาแป๊บหนึ่ง ครับผมครับก็พิซซ่าทุเรียนนี่ก็เป็นโอท็อป5 ดาวของจังหวัดอุดรธานี ค่ะ ครับนะฮะแล้ว นี่ ก็ เลย ครับผม อันนี้เลยครับ กว่าจะก้าวเป็นโอท็อป5 ดาวแฟรี่ว่าต้องมีเรื่องราวเยอะมาก ฮะ จริง ๆ ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนคะ ก่อนหน้านี้ก็จบเศรษฐศาสตร์ราม อ่าน นะฮะก็ในช่วงที่ปี 40 ยาวมาเรื่อยก็ตกงาน ฟองสบู่ไว้ ฟองสบู่ ฟ ฟ อ อง ง ส ส บู่ บู่ แต แต ก กก็ตกงานก็ ค่ะ มาทำเกี่ยวกับเบเกอรี่กลับบ้านแล้วก็ทำเกี่ยวกับเบเกอรี่เป็นอาชีพเสริม ค่ะ ฮะ คือทำเป็นอยู่แล้วเหรอคะ เรียน อ๋อไปเรียนมา ไปเรียนมาแล้วทีเนี้ยพอเอาเบเกอรี่ต่างๆลงตลาดเนี่ย ค่ะ ก็ปรากฏว่าพิซซ่ามันได้รับความนิยมมากที่สุด ที่อุดรเนี่ยนะ ที่ภาคอีสานเลย ทั้งภาคอีสานเลย ทั้ง นะฮะ ภาคอีสานเลย พี่คุมทั้งภาคเลยเหรอคะ ใช่ครับใช่ครับ มา ใช่ครับ เกียร์อีสานด้วย ใช่ครับ ด้านพิซซ่าเว้ย สมัยก่อนเนี่ยมันจะมี ครับผม พิซซ่ายี่ห้อเดียว ค่ะ อ๋อ อ่า ที่อีสาน ทั่วประเทศยี่ห้อเดียว เราไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร เราไม่บอกยี่ห้อนะ สมัยนั้นไม่บอก ใช่แล้วก็เวลาจะทานพิซซ่านี่ต้องไปทานในตัวจังหวัด อ๋อ แล้วก็ เข้าไปตัวจังหวัด ใช่ครับ แล้วก็ต้องไปทานที่ในห้าง อ่า ซึ่งชนชั้นกลางๆกับล่างเนี่ย ไม่ได้กินอ่ะ ไม่ได้กิน ไม่ไหวไม่ไหว กินตั้งแต่ชั้นบน ใช่ครับ เออ ค่ะ ทีเนี้ยพอผมเอาพิซซ่าเนี่ยลงตลาดล่างเนี่ย ครับผม โอ้โหแบบฮือฮากันมากเลย ไม่ต้องเข้าไปตัวเมืองแล้ว ไม่ต้อง เรากินได้ทุกหย่อมย่าของภาคอีสาน ใช่แล้วครับ ได้ค่ะ ใช่ครับ ขาดแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยขยายการผลิตทั่วภาคอีสานเลย แสดงว่าตอนนี้พี่ยิ่งใหญ่มาก ครับ ครับผม ในภาคอีสาน ใช่ ต ค อ รับ นนั้นหน้าอะไรคะที่แพร่ขยายไป ตอนนั้นจะเป็นพิซซ่าชิ้นละ 10 บาท หน้าอะไรคะ มีทุกหน้ามีทุกหน้า มีทุกหน้ามี ปูอัด ค่ะ ฮอทดอก โอ้ยอย่า นะฮะแล้วก็ซีฟู้ด ค่ะ อาจจะเป็นหน้าง่ายๆ พวกเนี้ย ค่ะ หน้าหมูหยอง ค่ะ อย่างเงี้ยฮะ โอ้ สีหน้าหลักๆเลย อืม แต่เป็นชิ้นละ 10 บาท โอ้ แล้วหน้าทุเรียนมาได้ มายังไง คะ ล่ะครับเนี่ย เอ่อก ลิ่น มา นี่แบบ พอมาปี47เนี่ยนะฮะ ครับ ก็มีคู่แข่งเยอะ อ๋อ พอมีคู่แข่งเยอะพิซซ่าสามเหลี่ยมนี่คู่แข่งเยอะ แต่ก่อนเราตลาดล่างเจ้าเดียว แต่เจ้าเดียวเลย ตอนหลังมามีคู่แข่งเอาทุเรียนเลยไหม ไม่เราจับ เอาอื่นก่อนอีก เราจับสามเหลี่ยมมาเป็นวงกลม อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้ก่อนนี่ อ่า เป็นวงกลม ใช่ครับ แล้วก็ใส่แพ็กเกจจิ้ง เอาใส่แพ็กเกจด้วย เอา ครับ ตู้มันหน่อย แล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองเลย นี่ นี่ครับ นี่เลยนี่เลย มีแบรนด์ TJ Pizza ครับผม ครับผม แล้ว ทำไม ที ต้อง นี้ พีเจคะ ครับ เออ พีมาจากปืนไหมคะ พีนี่มาจากแม่ชื่อเพนสีเลย อ๋อ เอาชื่อแม่มา โอ้ ตั้ง เรารู้ชื่อแม่ด้วย เนี่ยไอตัวเนี้ยระวังนะคะอย่าไปบอกชื่อแม่ แล้วเจล่ะ เดี๋ยว คะ มันล้อเดี๋ยวมันล้อ อ่า เออ มาจากพรเจริญเบเกอรี่ คือแม่เวลาให้พรพูดสอนอะไรเราเนี่ย มันเป็นสิ่งมงคลทั้งนั้นเลย อ๋อ ใช่ครับ เจริญพรนะ สาธุ ก็เลยกลับด้านเป็นพรเจริญ ใช่ นี่ ครับ นี่ยังไม่ถึงหน้าทุเรียนนะ ปุ๊บแล้วไงต่อคะ แล้วทีเนี้ย ค่ะ พอเอาเป็นกล่อง ครับ ทำแพ็กเกจจิ้งเนี่ยเข้าลาว เขาลาวก่อน โอ้ อ่ะ ไป เขา ลา ลาว ว ด้วย ก่อน เข้าลาวเลย ขายที่ลาวอีก ค ค่ะ รับ เปิดตลาดที่ลาว ครับ อ๋อ ดังมาก คนนิยมมากนะฮะ อืม แล้วก็เสร็จจากลาวแล้วก็เข้ากัมพูชา ค่ะ โอ้ ครับไปขายที่กัมพูชา แม่โกอินเตอร์ด้วย แล้วมันจะมาถึงทุเรียนเมื่อไหร่ ทุเรีย คะ นค่ะยังไงคะทุเรียน มีเวลา10 นาทีครับพี่ เข้าทุเรียนครับพี่ ทุเรียนนี่คือประมาณ 5 ปีที่แล้วเรา ครับผม เราเริ่มเชี่ยวชาญด้านพิซซ่าแล้วเราคิดยังไง นักท่องเที่ยวจีนนี่มาเยอะมากเลย ค่ะ ครับ เปิด AEC ค่ะ อ๋อ แล้วจีนเขาชอบกินทุเรียนมากด้วยนะ ทีนี้เรา ใช่ เราเลยคิดว่าเราต้องมีของฝากเป็นเอาเงินต่างประเทศบ้างนักท่องเที่ยวด้วย โอ้ ต้องเราต้องมีของฝากและเราต้องเอาเงินต่างประเทศ ใช่ ใช่จากกระเป๋าเขาบ้าง เคยเห็นคนจีนมาเที่ยวไทยไหม ครับผม ใช่ เขาถือเป็นถุงเลยนะ ใช่ แล้ว ครับ ทุเรียนเนี่ยเละๆเขาชอบเละ ใช่ครับ ๆเออ คนจีนมาเที่ยวเมืองไทยต้องได้กิน 2 อย่าง ครับ ค่ะ ทุเรียนกับมะม่วง โอ้ มะม่วงสุก ใช่ครับ เออ เราก็เลยคิดว่าเอาทุเรียนมาใส่หน้าพิซซ่าเรา ใช่ครับ อืม ฮะ เริ่มต้นยังไงคะ คือเอาทุเรียนมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย เอ่อเริ่มต้นเนี่ยคือเอาทุเรียนมาทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย ใช่ โอ้ ทีนี้มันมีปัญหาว่าหนึ่งรสชาติไม่นิ่ง อืม ฮะบางทีทุเรียนอ่อน ค่ะ บางทีทุเรียนแก่ทุเรียนแก่ก็อร่อย อืม ทีเนี้ยเจอทุเรียนอ่อนนี่คือไม่อร่อยเลย อืมอืม โอ้ปวดหัวมากเลย ใช่ เป็นข่าวดังด้วยเรื่องทุเรียน ใช่ครั อ่ บ อน ค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยพอได้คัดเกรดเอาแต่ทุเรียนแก่ ครับ
ก็ปัญหามีอีกว่าวัตถุดิบไม่เพียงพอ มันมี ตลอด น้อย ตลอดปี ก็ต้องไปรับมาใช่ไหม ใช่ครับก็ต้องไปศึกษาอยู่อีก1 ปี ค่ะ อยู่อีก1 ปีว่าทุเรียนเนี่ยจะทำยังไงถึงจะมีวัตถุดิบมาทำพิซซ่าหน้าทุเรียนได้ทั้งปี อ๋อ แม่ อ้าวรสชาติครับ รสชาติโอ้โหถึงทุเรียนมากค่ะคุณผู้ชมแล้วไม่นึกตอนแรกคิดแบบเฮ้ยมันไม่น่าเหมาะกับขนมปังนะ ครับ หมอนทองใช่ไหมคะอันนี้ หมอนทองครับใช่ หมอน ค ท รับ องอยู่บน ชีส ขนมปังแล้ว ครั มี บ ชีสด้วย มีชีสด้วยครับ เข้ากันไหมคุณ ฮะ เข้ากันดี เข้ากันมาก ๆนี่ใช้แต่หมอนทองอย่างเดียวไหมคะ หมอนทองอย่างเดียวเลยครับ ไม่ใช้พันธุ์อื่นแล้ว ไม่ใช่พันธุ์อื่นครับ อันนี้ไม่ใช่ทำง่ายๆนะฮะ ค่ะ ที่เห็นอยู่อย่างนี้ยมี 5 ขั้นตอนนะฮะ นั่นไง โอ้ เล่าเลยค่ะเล่าเลยค่ะ ครับ เอาเลยค่ะ ได้ ได้ ไหม ก๊อปปี้ค่ะ ค่ะ จะดีเหรอ จะทำไม่ได้หรอกไหนลองหน่อย 5 ขั้นตอนนะฮะ ค่ะ มีซอสเขานะฮะ มี ค่ะ ซอสทุเรียนซึ่งจะทำให้รสชาตินี่นิ่ง อ๋อ นะฮะแล้วก็เราก็ใส่ทุเรียนสดเข้าไปด้วย โอ้ นะฮะ อ๋อ เพื่อเพิ่มความ นี่ อร่อยนะครับ อ่ะอ่ะ อย่างถาด ว่า นี้ กันนี่เลย ที่พี่แป้งถืออยู่ ราคาเท่าไหร่ครับ นั่น ตัวนี้ตามท้องตลาดปกติเลย 300 300ท่านผู้ชมให้เท่าไหร่ครับ แต่ อ๋อไม่ใช่ ปัจจุบันนี้โปรโมทอยู่ ค่ะ อ๋อ เพียง 150 บาท ครึ่งราคา โอ้ ครึ่งราคา ครึ่งราคา เนื้อทุเรียนเยอะกว่าราคา 150 บาท โอ้ เอาเป็นเรื่องจริงครับตอนนี้นะฮะ นี่ขนาดเดียวกันไหม อันนี้ของดิฉัน อันนี้ เล็ก เล็ก ก ก ว่า ว่า อันนี้ อันนี้เท่าไหร่คะ ขนาดกลางนี่150 ตัวนี้ อ๋อ 150 แล้วของพี่แป้งก็150เหมือนกัน ตัวนี้ต้อง500เหลือ 300 อ๋อ500เหลือ300 อันนี้เหลือ150 300เหลือ 150 อ่ะ โอเค ไปที่หน้าอื่นกันบ้าง ครับ ผมว่าดูตัวเนี้ยเหมือนซีฟู้ดเลยแต่ทำไมมีถั่วงอกครับ อันนี้คือหน้าอะไรฮะ อันนี้จะเป็นหน้าผัดไทย โอ้ ผัด เก๋ ไทย มาก ก็มี ผัดไทยก็มีครับ อ้ยา เนี่ยซิกเนเจอร์ของความเป็นไทย ใช่ครับ คือผัดไทยมาอยู่ ใช่ครับ พิซซ่า ยังไม่หยุดแค่นี้ด้วย มัน มีอะไรอี เที ก ย ครับ บ เลยทางไหนดี ตัวนี้คือหน้ามัสมั่น โอเคมัสมั่นนะ แก้ ฮะ วตา ใช่ครับ หอมยี่หร่ารสร้อนแรงใส่ใดได้กินแกงแกงอยากได้ พอแล้ว ครับคือหน้ามัสมั่นนี่มีผลวิจัยบอกว่าชาวต่างประเทศเนี่ยชอบอาหารไทยคือแกงมัสมั่นเป็นอันดับ 1 โอ้ โอ้ นี่เพิ่งรู้ ฮะเราก็เลยเอามัสมั่นมาทำเป็นพิซซ่า นี่ก็อันดับหนึ่งและอันดับหนึ่งหมด นั่นเหมือน อัน หมู นี้ ยอเลยอ่ะ ไม่อันนี้คืออะไรหน้าผัดผงกะหรี่ โอ้ ครับผม นี่เอาอันดับหนึ่งมาหมดสรุปแล้ว ครับ เมนูยอดฮิตของพี่ในร้านเนี่ยคืออะไรคะ มันก็ ฮิตหมด ฮิตหมดแหละ แต่เมนูอีสานนี่แต่เมนูอีสานที่เป็นเอกลักษณ์ของเราจริงๆ ก็คือตัวนี้ อะไรอ่ะ อันนี้แอนโชวีอีสาน แอน แอนโช โช วี ปลาร้า ปลาร้าสิ พิซซ่าหน้าปลาร้าแจ่วบอง ว้าวคุณผู้ชมมันเยอะมากไป ครับ หมดเลย เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปทานนี่มันต้องบินไปถึงอุดรเลยไหมคะ หรือยังไงคะ ช่วงนี้ต้องรบกวนบินไปถึงอุดร หรือลาวหรือ ฮะ กัมพูชา มีครับมี อ๋อ ครับ ช่อง ผม ช่องทางการติดต่อก็คือ Facebook ด้วย ครับ ที่ไหน เจ บ้าง พิซ คะ ซ่า ก็ PJ Pizza เว็บไซต์ PJ Pizza Facebook ก็ PJ Pizza ครับผม ค่ะ เบอร์โทรก็ 0850065684 ครับผม อยู่แถวๆไหนของอุดรนะคะ อยู่เส้นบายพาส ค่ะ 4 แยกทางไปหนองคาย ค่ะ ครับผม ก็ไปตรงนั้นเลย ไปตรงนั้นเดี๋ยวจะมี ค่ะ คัทเอาท์มีป้ายโฆษณาดึงยาวๆมาบอกเลย หรือ ว่า เข้าไปใน Facebook ก็จะมีแผ ใช่ น ครับ ที่อยู่ มีครับ เอ มี อ ครับ ถามหาก็เจอเขาคนยิ่งใหญ่แถวนั้นอยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่ ร้านนี้นะฮะ พี่ปืน พี่ปืน อร่อยแบบนี้นะฮะมอบประกาศนียบัตรอร่อยติดตลาดให้กับพี่ปืนเลยครับ ขอบคุณ หน้าไหนก็อ ค่ะ ร่อย พี่ปืน นี่ ใช่แล้วค่ะ ไปติดตามกันได้นะคะ PJ Pizza ค่ะ ครับ อ่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้า มีอะไรอ่ะ ทาสหมาทาสแมว กล่องคอ อ๋อ แต่ว่าสลักชื่อได้ด้วย เนี่ย จำกัดได้ด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันกับเช้าช้อปปิ้งครับ ค่ะ หมอนทองหมอนทองหมอนทอง กินต่อ หมอนทองหมอนทองปุ๊บแจกปั๊บกับริชาแล้วก็นมไทยเดนมาร์กวันนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ผู้โชคดีแล้วค่ะชื่ออะไรคะ โจครับ ชื่อโจชื่ออะไรคะชื่อมุกค่ะน่าสวัสดีทั้งคู่เลยต้องถามว่าปกติดื่มนมไหมคะคุณโจ ดื่มครับ แล้วคุณมุกล่ะคะ ดื่มทุกวันนะคะเน่งั้นดีเลยมาถูกทางงั้นวันนี้เราถามคำถามถ้าเกิดว่าใครรู้คำตอบก่อนรีบยกมือนะคะ เราถามว่าโลโก้ของนมไทยเดนมาร์กมีวัวแดงหรือหมูแดงคะคำตอบคือ วัวแดงครับ เย้และผู้ชนะคือคุณโจค่ะได้รับไปเลยค่ะนมไทยเดนมาร์กนมข้นแท้100%ไม่ผสมนมผงนะคะคราวหน้าเจอริชาที่ไหนอย่าลืมมาทักนะคะจะได้นมแบบคุณโจเลยค่ะเย้ ตลาดเช้า
ติเนี่ยจะเอาใจพวกเราใช่ไหมคะพี่ ถูก เป้ ต้องครับผม ของสวยๆงามๆเนี่ยมารายการเพียบ แต่วันนี้ได้ยินเสียงไหมคะอีกรอบโอ้โห นั่นไง เนี่ยวันนี้เอาใจของน้องสุนัขต้องถามเลยว่าเขาถูกใจไหมน้องเดซี่ น้องเดซี่ ถูกใจไหมคะ โอ้ ถูกใจมากถูกใจมาก ถูกใจถูกใจ เอาแล้วถูกใจมากเลยเพราะว่ามีปลอกคอที่สลักชื่อเดซี่ด้วยอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปถูกใจมาก คึกมากเลยไปโดนตัวไหนมาเนี่ยนะ อยู่เฉยๆ เอ้า ลูก อยู่กับคนนี้ครับเจ้าของแบรนด์ Avocado ครับคุณสรัญจงรักศักดิ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยคนที่เป็นคนรักน้องหมาน้องแมววันนี้นะคะ บอกเลยว่าถูกอกถูกใจมากๆ ค่ะ เพราะปลอกคอหมาปลอกคอแมวเนี่ยนอกจากเป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาแล้วยังทำให้มันเป็นแฟชั่นที่ทำให้น้องหมาน้องแมวดูน่ารักขึ้นมาได้อีก ค่ะ โอ้ด้วยแบรนด์นี้ Avocado เนี่ยมันมีที่มาของชื่อแบรนด์ด้วยไหมคะ ครับ จริง ๆ แล้วครับ ชื่อ Avocado นะครับ ก็มาจากคำว่า walk a dog ครับ เอา Walk a walk a Dog dog ครับ จริง ๆ เป็นการเล่นคำนิดนึง ยังไงอะ ก็ VOC อ่านว่า walk ใช่ไหม Walk ครับ แล้วก็แล้วก็ dog ครับ อ๋อ ทีนี้เราก็เติมตัว A ไปข้างหน้านิดนึงให้เป็น avocado คล้ายๆ คนจะได้จำได้ อ๋อ เวลาลูกค้าจะตามหาเราก็ avocado นะ แล้วเราก็เติม G อ๋อ ง่ายๆ ถ้า นะ Walk a Dog เนี่ยคนทั่วไปเลยเนี่ยอาจจะไม่รู้แต่ Avocado รู้จัก ใช่ ทุกคนแน่นอน ใช่ ใช่ไหม ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุนัขและมนุษย์ที่มันสามารถลิงก์กันได้คะ จริง ๆ ต้องเริ่มจาก Daisy ก่อนครับ เนี่ยนะฮะ ครับ เด ผม ซี่ ใช่ครับ น้อง Daisy ก็ Daisy ก็จะเป็นหมาดราม่ามานิดนึงครับ ชี ยั วิต งไงคะ ค่ะ ก็ นางดูร่าเริงนะคะจริง ๆ แล้ว เขาเป็นหมาที่ถูกช่วยออกมาครับ จากทีมสุนัขกู้ภัย แล้วก็มีการหาบ้านจากทางหนังสือพิมพ์ โอ้ ครับ เพราะว่าเหมือนว่าจากที่ได้ยินมานะครับ ก็คือคนเจ้าของเก่าเนี่ยเขาจะทำฟาร์มหมา ครับ แต่ว่าก็คือซื้อมาแล้วก็ปล่อยไว้ จริงๆเดซี่ก็มีแฟนด้วย แต่แฟนเดซี่ป่วยไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว โอ้ เด ค ซี่ รับ เดซี่กำพร้าแฟนสงสารอ่ะ ใช่พอ น่ารักขนาดนี้ถูกทิ้งได้ไง พอเรารับมาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสงสารนะคนที่อยากจะเขาเรียกอะไรนะ ควบคุมมันไม่ได้กับสุนัขพันธุ์ที่เขาซนมากอย่างเงี้ย อืม นี่เขาพันธุ์อะไรคะ อันนี้พันธุ์บีเกิลครับ Beagle บีเกิลก็ ค่ะ คนก็จะเลี้ยงเยอะเหมือนกัน อืม ในประเทศไทย แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกบ้านก็จะเจอปัญหาว่าเฮ้ยแสบจังเลยทำเฟอร์นิเจอร์ข้าวของรองเท้าชั้นพังหมดเลย เขาสน ครับ เขาสน ใช่ ทีนี้เราก็เลยมองว่าเอ๊ะพอเรารับมาแล้วเนี่ย ค่ะ น้องหมาเขาจะจริง ๆ แล้วเขาไม่ฉลาดเหรอ อืม อืมจริง ๆ ไม่ใช่ครับ ก็คือเราแค่สื่อสารกับเขาได้ไม่ถูกต้องเท่านั้นเอง ก็พอเรารับมาเราก็พาเขาไปฝึกไปมีเป็นเหมือนเวิร์กช็อปของสุนัขกู้ภัยอย่างเงี้ยครับ ครับ ก็เป็นอาสาสมัครแล้วเขาก็ช่วยสอน แล้ จาก วก็เล เดิ ย มไม่เคยถูกกู้ภัยช่วยชีวิตมาเขาเลยไปฝึกกู้ภัย ก็ไปฝึกกับทีมกู้ภัย ไปฝึกกับทีมกู้ภัย ใช่ครับที่เขาเปิดให้แบบประชาชนทั่วไปได้ไปฝึกด้วยครับ ค่ะ แล้วก็พอฝึกไปเราก็เลยเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันมีภาษาหมานะ ค่ะยังไงคะ ก็เอาขนมล่อครับ อยากให้เขาฟังเราก็ก่อนที่เราจะให้อาหารเขาหรือก่อนที่เราจะให้ข้าวเขาเนี่ยเราก็คุยกับเขานิดนึงหรือว่าให้คำสั่งเขานิดนึงอย่าง อ๋ เงี้ย อ เป็นการสื่อสาร เป็นการ ซึ่ง สื่อ กัน สาร และ นะ กัน ใช่ ก็คือ Walk a Dog นั่นแหละ walk a dog ใช่ ประมาณนั้น แล้วก็คือช่วงเวลา walk a dog คือช่วงเวลาที่เราคิดว่าเรากับหมาเนี่ยได้ปฏิสัมพันธ์กันจริง นี่ไง ๆ คือถึงหมาจะนอนบนตักเราก็ตาม แต่คือเรานั่งเล่นมือถือเนี่ย ค่ะ ไม่มีประโยชน์ครับ ค่ะ หมาไม่ได้รู้สึกสนิทกับเรามากขึ้น ต้องคุยกัน ในทางกลับกันคือทุกวินาทีที่เราพาน้องหมาออกไปจูงออกไปนอกบ้านเนี่ย ครับ มันคือการที่เราจะได้สื่อสารกับเขาตลอดเวลา ค่ะ เราอยากเลี้ยวขวา เราก็จะบอกเขาผ่านสายจูง อ๋อ เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าสายจูงกับปลอกคอเนี่ยไม่ใช่แค่อ c เซสซอรี่อย่างเดียวมันเป็นสิ่งที่เป็นเนเซสซอรี่ด้วยที่เป็นสำคัญมาก แฟชั่น necessary ด้วย คือจำเป็น ใช่ แล้ว ครั ก็ บ ต้องสื่อสารกันด้วย ถู ผ่าน กต้ สา อย ง จูง ครับ นี่แหละ เราชอบคำนี้ มีแววมี accessory คือเครื่องประดับ necessary เออ แปลว่าจำเป็น จำเป็น และมันเป็นสิ่งที่เชื่อมกันระหว่างมนุษย์กับน้อง กับ ห ห มา มาใช่ครับ แล้วก็เลยเป็นแฟชั่นส แบบ วย นี้ ๆเหล่า เลย นี้ซึ่งเยอะมากๆคุณขาของจำเป็นเนี่ยสวยด้วย จริง มีไหนดูหน่อยค่ะว่าไหนที่มันฮิตสุดๆค่ะคุณขา จริงๆ รุ่นที่ฮิตก็ ค่ะ จะเป็นรุ่นที่จะเป็นรุ่นอย่างรุ่นที่เดซี่เขาใส่อยู่ เด นะครั ซี่ บ ใครอยู่ก็ได้ ก็จะเป็นปลอกคอที่เป็นกึ่งโซ่กระตุกด้วย ครับ ค่ะโอ้ ครับ ทำไมถึงต้องกระตุกได้คะ ทำไมต้องกระตุกได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วสุนัขบางพันธุ์เนี่ยพูดอย่างเดียวเขาไม่ฟัง อย่างบีเกิลอย่างเงี้ยครับ ค่ะ หยุดเนี่ยไม่เคยหยุดทีเดียวแล้วหยุด แต่ตอนนี้มีแววนะครับ ครับ ที่ก็จะฝึกได้ แล้วไม่มีใครคุยด้วย อันนี้เพราะเขาใส่อยู่ไงครับ นี่ยังไม่ทันกระตุก
ตุกเลยค่ะคุณผู้ชม ไปแล้ว นิ่งได้แล้ว พวกกระตุกอย่างเงี้ยครับก็คือว่าเวลาน้องหมาเขาออกนอกระยะแล้วเนี่ย อ๋อ ก็เขาก็จะถูกทำให้ปลอกคอมันเล็กลงนิดนึง ค่ะ ครับแต่ทีนี้โซ่กระตุกทั่วไปก็จะเป็นใช้โซ่ ครับ แต่ในกรณีที่เป็นโซ่เนี่ยหมาตัวอื่นเคยมาเล่นกัน แล้วก็มีกรณีฟันติดตัวโซ่ตัวเนี้ยครับตัวที่มันกระตุก เหมือน แล้วพอเขากระชา ก็เลยทำให้อันต ก ราย ใช่แล้วเคยมีหมาตายจากกรณีนี้เราเลยทำให้ปลอกคอเป็นอย่างอื่น อุ้ยสำคัญมากแล้ว ใช่ ปลอกคอเอามันมีความปลอดภัยด้วย ค่ะ หลายอย่างจริง เออ ๆอ้าวบอกเลยนะว่าเขามีผู้ใช้จริงของแบรนด์นี้ นี่ มาในรายการด้วยขอเสียง เชิญ เชิญเลย ครับ เชิญค่ะ อันนี้น้องอะไรคะน้องอะไรคะ มินค่ะ โบมิน หมูมิน โบมิน หมูมิน น่ารักจังเลย หนูไม่กัดใช่ไหมลูก ไม่กัดค่ะ ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ ค่ะ ด้วยความตัวเล็กบูมิน ค่ะ พอใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ คือว่าพอดีว่าตอนแรกเนี่ยตัดสินใจว่าจะซื้อนานมากเลย แล้วก็อ่ะซื้อก็ได้ใส่ไป2 อาทิตย์น้องโดนรถชน ค่ะ แล้วเราหาน้องไม่เจอ ค่ะ อ๋อ แล้วบังเอิญว่ามีคนโทรหาเราบอกว่าน้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งบ้านเราเป็นถนน8 เลนนะคะ โอ้ เราก็เลยไม่คิดว่าน้องจะข้ามไปน้องไม่เคยข้ามถนน อ๋อ แล้วเขาก็โทรมาบอกว่าเนี่ยใช่หมาเราหรือเปล่าเห็นเบอร์ที่ปลอกคอ โอ้ ใช่เราก็เลยโชคดีมากว่าเราเจอหมาตัวเองแล้วเอาไปรักษาได้ มีเพราะว่าปลอกคอ ใช่ เพราะว่าไม่งั้นเราก็หาไม่เจอเพราะเราไม่คิดว่าเขาจะข้ามถนนไป อันนี้คือคุณลูกแก้วนะคะ ใช่แต่จะบอกว่าหมูมินไม่ตอบนะ คุณลูกแก้วตอบ ค่ะ บูมินตอบไม่ได้นะลูกน้อง ค่ะ อันเท่าไหร่คะที่ซื้อมาเนี่ยตอนนั้น 800 กว่าบาทค่ะ มันคุ้มไหมล่ะ คุ้มมาก เพ คุ้ม ราะว่าม าก เคยรัก จริง สุ ๆ นั ค่ะ ขแล้วสุนัขเนี่ยหายไปข้ามถนนเนี่ยมันใจสลายเลยนะ ใช่เพราะเราหาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราใจเสียแล้วว่าไปไหนปกติไม่เคยไปจากหน้าบ้านเลย โอ้ นี่ไงพี่เป้งเนี่ยรักลูกเนี่ยกลัวลูกหายไหม เฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีกุศโลบาย ถ้าเกิดเราใส่เบอร์โทรเข้าไปเขาจะได้เบอร์โทรเราด้วยไง ค่ะ เดี๋ยว เขามาเล่นกับหมาเรา เดี๋ยวนี่มันคนละเรื่องกันละ อ๋อเหรอ นี่ไงแล้วขออนุญาตกลับมาที่แบรนด์ของเราหน่อยว่า ค่ะ วัสดุเนี่ยที่เอามาใช้นี่มันทนขนาดไหนคะ ค่ะ ครับก็จริง ๆ มันจะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆนะครับส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของโครงสร้างของเรา ครับ ก็โครงสร้างของเราครับเราจะทำปกติที่บ้านจะมีโรงงานด้วย เราจะส่งออกปลอกคอไปที่ประเทศญี่ปุ่น อ๋อ ครับแต่ว่าดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นแนว OEM อ๋อ ซึ่ง ครับผม เราจะทำให้มันใช้งานได้นาน ค่ะ อย่างน้อยต้องมี 2 ปีหรือ 5 ปี อืม ครับแล้วก็ตัววัสดุพวกหัวอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะนำ ค่ะ เข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับเพื่อให้มันใช้งานได้นานอย่างที่ว่าแล้วก็มันจะมีการคำนวณเรื่องของแรงกระชาก ครับ อย่างเช่นน้องหมา 20 กิโลต้องทนแรงกระชากให้ได้ 100 กิโลอย่าง โอ้ นี้ครับ คำนวณกันขนาดนั้นเลยใช่ไหม ใช่ คะ ครับก่อน ต้อง ที่ รู้น้ำหนักน้องสุนัขของเราที่เราเลี้ยง ใช่ครับ อ๋อ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับก็คือจะเป็นเรื่องของเราจะมีเป็นวัสดุที่ใช้จากหนังสังเคราะห์หรือ ครับ เป็นผ้าทอหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช้หนังวัวครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่ารักหมาทำไมต้องฆ่าวัว อ๋อ เราก็รักวัวเหมือนกันนะถ้าวันหนึ่งมีคนเอาหนังหมาไปทำเป็นปลอกคอให้วัว เราก็คงรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่เลย เราก็คงรู้สึกไม่ดี อ่า ใช่ครับ อ่า แล้วแฟนเราอย่างเงี้ยครับแฟนเราเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้หนังแท้ด้วยแล้ว ค่ะ เขาก็ไปยืนแบบขอโทษนะ คุณวัวแบบ อ๋อ ฉันจะใช้คุณให้ดีที่สุด คือเราจะไม่ทำร้าย ไม่ทำ สัต แบบ ว์ นั้นละ เพื่อ กัน ที่จะรักษาชีวิตสัตว์อีกประเภทหนึ่ง ใช่ครับ อืมแต่ว่าวัสดุของเขาค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ช ค ม รับ เท่าที่เห็นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะคะ เห็นบอกว่ากันกัดด้วยที่กันนี่คือยังไงครับ อย่างตัวที่การกัดครับก็จะมาจากลูกค้าเราครับเขาเลี้ยงจะพันธุ์แจ็ครัสเซลจะเป็นตัวเล็ก อ๋ ๆ อ นะ หมา คล้ายๆ เล็ เด ก ซี่เนี่ยแหละ ค่ะ แต่ว่าเขาจะชอบเล่นกัดกันปอกคอกัน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยลูกค้าก็บอกว่าช่วยทำยังไงก็ได้ฉันไม่อยากซื้อปอกคอทุกอาทิตย์อะทำยังไงก็ได้ให้มันกัดได้ไหม อ๋อ แล้วเราก็เลยอิงคอนเซปต์ว่าเฮ้ยอะไรก็ได้ไม่ใช่หนังแท้ ซึ่งหนังแท้จริงๆก็ขาด อืมอืม เราก็เลยไปเจอหนังอันหนึงที่มันจะเป็นแคนวาส ครับครับ ที่เขาไว้เพ้นท์พวกผ้าศิลปะอะไรพวกเนี้ย อ๋อ ซึ่งลองเอาแคนวาสมาใช้ ค่ะ ครับ กลายเป็นว่าเฮ้ยลองใช้แล้วกัดได้ไม่พัง กัดได้ไม่พังและสวยด้วย ครับ เพ้นได้ด้วย ทนใช่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นเจ้าของเหมือนกับคุณลูกแก้วบ้าง ไอ้ ที่ ยา ทำให้ช่วยเซฟชีวิตน้องมูมิน มูมิน เราจะสามารถเจออะโวคาดอกได้ที่ไหนคะ ก็เราก็จะออกตามงานนะครับ แล้วก็จะมีสาขาตาม Eon Pet Shop ที่ ค่ะ CDC หรือว่าAll Pet ที่ ค่ะ Gateway อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็ใน Facebook ครับผม Facebook IG ใช้ชื่อ ชื่อว่า อะโวคาดอกเลย ชื่อ Avocadog เลยครับ ไลน์มีแอดนะคะคุณผู้ชมแล้วเบอร์โทรศัพท์ วันนี้สิทธิพิเศษสำหรับรายการตลาดเช้าเล่าเรื่องก็คืออะไรคะคุณรัน ก็วันนี้นะครับเราก็อยากจะให้ลูกค้าได้ทำป้ายชื่อกัน ค่ะ ครับ ครับก็เราลด
ให้ 50%ครับถ้าแจ้งว่ามาจากรายการนี้ครับ โอ้ 50%เลย ครับ นี่ไง ป้ายชื่อก็เป็นแบบนี้ เหมือนกับน้องมูมิน อันนี้ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้ว สภาพยังใหม่อยู่เลย โอ้ถือว่าอยู่เยอะนะ อยู่นานมาก แล้วมันมีกลิ่นมีอะไรไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเหม็นของหนังหรืออะไรเลย ไม่มีเลย เพราะว่าข้อดีของปลอกคอที่เป็นวัสดุ ค่ะ พวกหนังสังเคราะห์อย่างเงี้ยครับคือมันต้องโดนน้ำได้ทนแล้วก็ไม่มีกลิ่น แล้วก็บางตัวเนี่ยเขาก็จะแพ้พวกสารฟอกหนังขนก็จะร่วงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ ของคนรักสุนัขจริง ถูกต้อง ใช ครับ ่ใครรักสุนัขนะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ Avocado ช่วยเซฟน้องสุนัขและเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างสุนัขกับคุณด้วยนะคะ เรามีสิทธิพิเศษ 50% ถึงวัน ถึงวันพุธหน้าครับ พุธหน้าเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจากตลาดเช้าเล่าเรื่องคุณผู้ชมบอกได้เลยนะคะ ช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณรันแล้วก็คุณลูกแก้วด้วยนะคะ ครับ และขอบคุณโมมินกับเดซี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุ คุณ ณ ผู้ชมคะ ค่ะ พรุ่งนี้นะคะมีเรื่องราวของละครเวทีมาฝากกันค่ะ เป็นละครเวทีที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะเป็นเรื่องซ้อนเรื่อง และประพันธ์ขึ้นมาแบบสดๆร้อนๆเลยด้วย จะเป็นอย่างไรห้ามพลาด วันนี้เราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เล่าเรื่องใจความสุข